วัสดีครับบอสกิติครับยินดีต้อนรับสู่บอสปิ้นฟาร์มเวอร์ชันอัปเกรดครับผมแต่ก่อนห้องนี้เป็นห้องเก็บของเนาะแต่ว่าตอนนี้ได้รับการอัปเกรดจากบริษัทเครื่องพิมพ์สามมิติชั้นนำของโลกนะฮะ Formlabs โดยผู้นำเข้านะครับ Septilian นะครับขอบคุณครับเครื่องพิมพ์สามมิติตั้งแต่ผมเล่นมาทั้งหมดในช่องเนี้ยผมเล่นอยู่เทคโนโลยีเดียวก็คือเทคโนโลยีที่เรียกว่า FDM คอนเซ็ปต์ของมันง่ายๆเลยอารมณ์เหมือนปืนกาวแล้วกันคุณคิดว่าปืนกาวฉีดพลาสติกร้อนออกมาวิ่งไปเรื่อยจนเป็นสิ่งของออกมานี่คือ FDM แต่ว่า FDM เนี่ยมันก็มีข้อจำกัดของมันอยู่ถ้าใครหลายๆคนเล่นแล้วพยายามจะพิมพ์อะไรที่ละเอียดจะรู้ว่าหัวมันจะตันมันเลยเป็นปัญหาว่า FDM ไม่สามารถพิมพ์ละเอียดมากๆได้ไอเทคโนโลยีเรซินเนี่ยเขาก็สร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะเลยแทนที่จะให้พลาสติกเนี่ยไหลออกจากหัวแล้วร้อนมาเนี่ยเขาไม่ต้องไหลผ่านอะไรเลยเขาทำแค่ยิงแสงเลเซอร์เข้าไปในเรซินให้เรซินแข็งเป็นจุดไปจนเกิดออกมาเป็นของซึ่งการพิมพ์แบบนั้นน่ะมันใช้งานได้ดีจริงแหละครับแต่ว่าข้อเสียของมันคือมันช้าเทคโนโลยีนั้นน่ะเรียกว่า SLA และพอมันช้าเทคโนโลยีใหม่ที่สร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาความช้าของ SLA เนี่ยมันเรียกว่า MSLA ครับเขามีข้างล่างเป็นแหล่งกำเนิดแสง UV จึงทำให้เทคโนโลยี MSLA เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่พิมพ์เร็วมากๆครับซึ่งก็คือสิ่งที่ผมมีในวันนี้ครับก็คือForm 4 ครับเป็นเทคโนโลยีล่าสุดเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่า MSLA แต่ข้อแตกต่างของ Form 4 ในรุ่นนี้ก็คือว่าอันนี้มันเป็น LFD Engine LFD Engine นะครับมีหลอด LED กำลังสูงถึง60หลอดแล้วก็มีรังผึ้งและเลนส์นะครับที่ช่วยจัดแสงให้มันตรงให้มันมีความเข้มแสงเนี่ยมากกว่ายี่ห้ออื่นหลายเท่าเลยนะครับนี่คือสาเหตุหลักที่ทำให้เครื่อง Form 4 เนี่ยสามารถพิมพ์ด้วยเรซินหลากหลายชนิดได้มากกว่ายี่ห้ออื่นนะครับซึ่งตอนนี้นะครับสามารถพิมพ์ได้มากกว่า40ชนิดเลยนะครับเทคโนโลยี LFD ยังมีหน้าจอที่ออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับมี texture ที่เป็นปุ่มๆเนี่ยเพื่อลดแรงตึงผิวทำให้การยกงานขึ้นมานะครับไม่เกิดแวคคัมให้ยกขึ้นง่ายปลดชิ้นงานง่ายครับเป็นเทคโนโลยีหลักเลยที่สามารถทำให้รุ่นนี้เนี่ยพิมพ์ได้เร็วกว่ารุ่นที่แล้ว 2-5 เท่าเลยโดยปกติFDM Benchy ผมจะพิมพ์ลำหนึ่งนะถ้าเกิดเอาสวยๆผมจะพิมพ์ประมาณ20นาทีต่อ1ลำถ้าเอาให้แบบคุณภาพกิฟที่สุดที่ผมทำได้นะแต่ว่าถ้าผมจะพิมพ์ FDM 10 ลำเนี่ยผมต้องใช้ประมาณ 250-300 นาทีแต่ว่าด้วย Form 4 ครับแทนที่เขาจะพิมพ์ทีละจุดเขาพิมพ์ทั้งหน้าพร้อมกันทำให้ผมสามารถที่จะพิมพ์ไอ้10 ลำเนี้ยได้ภายในชั่วโมงนิดๆคือเร็วกว่า FDM อีกแต่ถ้าพิมพ์ลำต่อลำ FDM เร็วกว่าเพราะว่าอันเนี้ยผมจะพิมพ์10 ลำหรือผมจะพิมพ์ลำเดียวก็ความเร็วเท่ากันแล้วผมก็จะเอามาล้างคราบออกเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ชื่อว่า Form Wash ผมก็จะเอามันลงไปในสารเคมีที่ชื่อว่า IPA Isopropyl Alcohol นะฮะมันก็จะมีใบพัดหมุนไอสารเคมี IPA เนี่ยให้มันวิ่งรอบเพื่อล้างเรซินที่มันยังเกาะเหนียวติดอยู่เพราะว่าถ้าผมเอาเรซินที่มันเคลือบอยู่ข้างนอกไปอบแข็งเลยมันจะเป็นหยดมันจะเป็นอารมณ์เหมือนคุณทาสีแล้วมันไม่แห้งแล้วคุณทาไปเรื่อยมันจะเป็นอย่างนั้นฉะนั้นก็ต้องเอามาล้างก่อนผมอยู่ข้างนอกนะระหว่างรอ10 นาทีตอนนี้มันมีละอองในอากาศเยอะแต่โดยปกติผมอยู่ข้างในได้นะผมมีตัวป้องกันไงถ้าคุณมีตัวป้องกันมันก็โอเคแต่เดี๋ยวอนาคตผมจะทำระบบดึงอากาศอะไรให้มันดีกว่านี้เครื่องนี้นะข้อเจ๋งของมันคือมันขึ้นมาเองล้างเองตากแห้งเองอัตโนมัติทุกอย่างหน้ากากสำคัญมากทุกคนแต่ว่าผมถอดเพราะว่าผมกลัวคุยทุกคนไม่รู้เรื่องนี่ปกติแล้วถ้าเกิดเราพิมพ์เรซิ่งเสร็จมันก็เหมือนจะแข็งแล้วใช่ปะแต่ว่าความเป็นจริงแล้วมันยังแข็งไม่ได้ 100% ของความแข็งแรงที่มันทำได้อาจจะสักประมาณ 80% ที่เหลือ 20% เราต้องช่วยมันโดยการส่องแสง UV เข้าไปแรงๆเลยให้มันแข็งพอกดสตาร์ทเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นแสง UV ข้างในพอเสร็จปุ๊บเราก็จะได้เรซินที่ปลอดภัยแล้วสามารถสัมผัสได้แล้วเป็นโมเดลมาอย่างนี้เลยก็เสร็จแล้วนะครับกับการพิมพ์เบนชี่อันนี้คือเบนชี่ที่ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆแต่ว่าถ้าเกิด
คุณทำแบบผมเนี่ยผมถ่าย time lapse เนี่ยมันก็จะอาจจะเวลาเพิ่มไปอีกสักเกือบเท่าหนึ่งปกติน่าจะชั่วโมง5นาทีโดยประมาณแต่ถ้าเกิดพอทำ lapse ปุ๊บกลายเป็นชั่วโมง40นาทีเลยเพราะว่าต้องเสียเวลาที่เขายกขึ้นมาเพื่อถ่ายรูปแล้วก็ลงไปพิมพ์ต่อตอนนี้เราจะไม่พิมพ์แล้วนะไอตัว fast resin เนี่ยตอนนี้เราจะเปลี่ยนเรซินกันละเพราะว่าการที่เราจะพิมพ์ขวดถ้าเราใช้เรซินตัวนี้พิมพ์มันจะไม่ใสเราต้องใช้เรซินใสพิมพ์นะครับเราจะเปลี่ยนเป็นเรซินใสกันเป็นตัวนี้เลย Clear Resin V5 10,000นะครับทุกคนทางนี้10,000นะครับราคาสูงแต่ว่าคุณภาพเขาสูงตามนะครับพอเราจะใช้เรซินใหม่เราก็ต้องมีถาดใหม่ด้วยเรซินนี้รู้สึกเก็บได้ปีหนึ่งนะครับทุกคน1 ปีต้องใช้ให้หมดโอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันที่หน้าจอของซอฟต์แวร์ของเจ้า Formlabs นะครับมันชื่อว่า Preform หน้าจอที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะเป็นหน้าจอของตัวปรินเตอร์นี่แหละแต่ว่าเขากลับด้านให้เราเห็นโมเดลคือในความเป็นจริงสิ่งนี้มันจะกลับด้านนะเขาบอกก่อนนะว่าไฟล์นี้เป็นไฟล์ที่ผมไม่ได้วาดเองนะครับมีคนวาดนะครับใน Formlabs แล้วผมก็ไปขอไฟล์เข้ามานี่คือเลเยอร์ที่1เป็นวงรีประมาณนี้นะฮะแล้วก็จากฝาขวดค่อยๆโตขึ้นจากปากขวดอันนี้คือซัพพอร์ตที่ทางโปรแกรมเขาเจนขึ้นมาให้เองนะครับขวดก็จะค่อยๆสร้างขึ้นมาเรื่อยๆอย่างงี้สร้างขึ้นมาจนถึงสุดท้ายขวดเนี่ยก็จะปิดลงแล้วคำถามก็คือแล้วเรือจะเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไงเรือจะเข้ามายังไงคำตอบก็คือเราต้องกดหยุดหน้าเครื่องครับเทคนิคของการปริ้นเรือในขวดคือการไปกดพอสหน้าเครื่องครับในระหว่างที่มันพิมพ์อยู่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะกดพิมพ์แล้วมันก็จะเริ่มพิมพ์อย่างนี้ปึ๊บขึ้นไปเรื่อยแล้วพอมันถึงประมาณสักจุดเนี้ยเริ่มเป็นจุดที่ผมเอาเบนชี่เข้าไปใส่ได้แล้วผมก็จะหาทางแขวนเบนชี่เข้าไปโดยที่ไม่ให้มันร่วงแล้วก็ให้มันปริ้นจนเสร็จทั้งขวดผมบอกเลยนะว่าทุกสิ่งที่ผมกำลังจะทำตอนนี้นี่คือครั้งแรกในการทำเรือในขวดครั้งแรกในการพิมพ์เรซินใสครั้งแรกในการกดหยุดเรซินครั้งแรกในการร้อยอะไรสักอย่างเข้าไปในงานเรซินมีโอกาสให้ผมพลาดเยอะไปหมดเลยแต่ว่าทาง Formlabs เขาเชื่อใจไงเขาเชื่อใจว่าเครื่องของเขาเนี่ยใช้งานง่ายพอที่คุณบอสจะทำทุกอย่างในครั้งแรกแต่เขาก็มั่นใจว่าผมจะทำสำเร็จตื่นเต้นมีเวลาแค่1 นาทีเหรอใช่เพราะว่าอะไรเพราะไม่งั้นมันอาจจะเฟลได้ออกมาสิออกมาโอเคระวังหลุดเรือโอเคเรือไม่หลุดหักมันดันมันมันเข้าไปในนี้ขอให้ได้โอ้ยขอให้ขึ้นไปนิดนึงได้ปะขอให้อยู่แล้วกันนะขอให้อยู่55 วิแล้วโอเคผมเหลือ4 วินาที3 2 1โอ้ my god โอ้เหมือนเรากำลังทำบั๊กอะไรสักอย่างอยู่ใช่ปะคริสตัลกำลังก่อตัวสุดยอดเคลียร์นี่มันเคลียร์จริงโอ้โหพอดีเป๊ะขุ่นใช่ตอนนี้ขุ่นนะเดี๋ยวเราไป post processing มันเพิ่มไปลองขัดมันเพิ่มถึงมันจะใสขึ้น support เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เห็นไหมมันเป็นจุดเต็มเลยเห็นปะมันคือจุดที่ซัพพอร์ตเกาะแล้วผมแกะออกมาแล้วมันยังไม่เรียบก็เลยคิดว่าจะต้องขัดกระดาษทรายให้ช่วยให้มันเรียบตอนที่เราบินขึ้นมาเราพอสใช่ไหมเราพอสตรงเส้นนี้พอดีแล้วเราก็ใส่เรือเข้าไปมันเลยเห็นเป็นเส้นว่ามันมีการหยุดพิมพ์เกิดขึ้นไอ้60 วินาทีนั้นน่ะมันทำให้ระยะมันห่างไปไม่เท่าเดิมนิดหน่อย
โอ้โห มัดอะไรดีเวอร์นั้นนะมัดดีเกิน อ่ะ ได้ละ นี่เทคนิค อันนี้ไว้มิเนโรออยล์อาจจะดีขึ้นก็ได้ เรียบร้อยแล้วครับทุกคน เห็นไหมมีเบนชี่ข้างในออกมาไม่ได้นะครับ เรือในขวดที่ดีต้องออกมาไม่ได้ ข้างหน้านะครับ สามารถมองเห็นเบนชี่ได้นะครับ นี่เท่มาก ผมทำสำเร็จแล้วในการสร้างเรือในขวด แล้วที่ไม่น่าเชื่อคือผมพิมพ์ขวดเนี้ยครั้งแรก อันเนี้ยแสดงให้เห็นถึงความที่ไว้ใจได้ของ Formlabs Form 4 เลยนะครับเขาบอกว่าเป็นเครื่องพิมพ์ MSLA ที่ไว้ใจได้เครื่องต้นๆของโลกซึ่งผมพิสูจน์แล้วว่าจริงสาเหตุหลักๆเป็นเพราะว่าเครื่องเขาเนี่ยใช้วัสดุที่แบบ Industrial Grade หมดเลยแม้แต่ขนาดแผ่นฟิล์มนะครับที่รองตัวเรซินน่ะปกติแล้วอ่ะถ้าเป็นของเครื่องปรินเตอร์จีนราคาถูกทั่วไปนะเวลาเอาตัวจุ๊บที่เป็นสุญญากาศอ่ะจุ๊บตัวฟิล์มแล้วดึงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยฟิล์มอันนั้นมันจะพังซึ่งสิ่งนี้เกิดขึ้นบ่อยมากๆเวลาพิมพ์เรซินแต่ว่าถ้าเป็นของ Form 4 เนี่ยเขาลองใช้ไอตัวจุ๊บเดียวกันแล้วดึงให้ดูอ่ะปรากฏว่าพลาสติกในตัวถังเรซินของเขาอ่ะไม่เป็นไรเลยงานนี้นะครับผมใช้เรซินไปทั้งหมด2แบบด้วยกันนะครับแบบแรกที่ชัดๆเลยก็คือไอตัวขวดเนี่ยอันเนี้ยเป็นเรซินแบบใสส่วนข้างในอ่ะอันเนี้ยเป็นเรซินแบบพิมพ์เร็วก็คือ fast resin อันนี้เนี่ยจะพิมพ์แบบเร็วมากไวสุดของเขาเนี่ยพิมพ์ได้ถึง100มิลลิเมตรต่อชั่วโมงเลยนะในแกน Z คือเร็วมากสำหรับตัว fast resin แต่ตัวใสเนี่ยจะพิมพ์ช้ากว่าเยอะมากเพราะว่ามันใช้เวลาการเคี่ยวที่ต่างกันและเรซินในเครื่อง Form 4 เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีแค่2แบบนะครับแล้ววันนี้ผมก็จะเอาแต่ละแบบอะมาให้ทุกคนได้ดูกันว่าผมพิมพ์อะไรออกมาเรซินอันต่อไปนะครับสามารถพิมพ์ได้ละเอียดที่สุดของเขาแล้วนะครับตัวนี้ชื่อว่าPrecision Resin สิ่งนี้คือ Voron Cube มันเป็นโมเดลที่ผมรู้จักมันดีมากทุกโครงทุกเว้าเลยผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดผมปริ้นเป็น Precision ออกมาแล้วเนี่ยมันจะชัดกว่าตัว FDM เยอะแค่ไหนผลปรากฏว่าแต่ละโค้งแต่ละมุมของมันอะมันคมกว่า FDM แบบเยอะจัดๆเลยอะตัวเนี้ยสามารถพิมพ์ละเอียดได้สุดถึง25ไมครอนต่อเลเยอร์เลยก็เลยจะทำให้ได้ความละเอียดที่สูงมากๆเรซินชนิดต่อไปครับคืออันนี้เลยครับสิ่งนี้คือเรซินที่ชื่อว่า Flame Retardant แล้วสิ่งนี้ที่ผมพิมพ์ขึ้นมาเนี่ยก็คือเคสครับแต่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่คุณน่าจะต้องเก่งคอมพอตัวคุณถึงจะรู้จักมันสิ่งนี้ครับคือเคสของ Raspberry Pi รุ่นที่4ครับคือถ้าเป็นพลาสติกปกติเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดจุดไฟมันน่าจะไหม้นะไม่ปะเห็นปะเรซินปกติมันติดไฟเว้ยถ้าเกิดอยู่ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สิ่งนี้อันตรายเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้พลาสติกเดียวกันนะฮะอันนี้เป็นตัวซัพพอร์ตเดี๋ยวผมจะพยายามเผามันนี่คือร้อนมากเลยนะโอ้โหถ้าเป็นอลูมิเนียมละลายแล้วนะครับจังหวะนี้นี่จนดำเลยมันทะลุแล้วนะมันเป็นรูแล้วนะเนี่ยยังไฟไม่ไหม้เลยเรซินนี้นะครับเหมาะสมมากๆเลยสำหรับวงการอิเล็กทรอนิกส์ออโตโมทีฟแล้วก็แอโรสเปซนะครับเพราะว่าใน3วงการนี้เป็นวงการที่มีความร้อนแล้วก็มีประกายไฟนะครับทำให้การที่วัสดุไม่ลามไฟจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับจากประสบการณ์ที่ผมได้ใช้งานเครื่องนี้มา1อาทิตย์แล้วนะครับเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ไว้ใจได้เรียนรู้ได้เร็วและก็ผลิตงานที่สมบูรณ์แบบเพราะว่าเขาจะมีซอฟต์แวร์ที่สร้างซัพพอร์ตให้เราแล้วก็มีโปรไฟล์สำหรับทุกเรซินอยู่แล้วที่เขาขายถ้าในเชิงของธุรกิจผมว่าเครื่องนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาสามารถทำให้ต้นทุนต่อพาร์ทลดลงถึงประมาณ 40% แล้วถามว่าต้นทุนเนี่ยมันหายไปตรงไหนบ้างนะครับที่เราเห็นแน่ๆเลยก็คือค่าเรซินเขาลดราคาลงเยอะมากเลยทำให้ต้นทุนการพิมพ์ของ Formlabs Resin เนี่ยลดลงมาค่อนข้างสูงเลยเขาบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยด้วยความที่มันดังเรื่องความเร็วเนี่ยเขาก็เลยอยากจะให้ผมลองทดสอบว่าการที่ผมใช้เครื่องนี้เครื่องเดียวเนี่ยมันสามารถทำให้ผมสามารถผลิต Product ออกมาได้ภายใน1อาทิตย์เลยผมก็เลยเอา Precision Resin เนี่ยไม่ได้พิมพ์อันนี้แต่พิมพ์ Product ที่ผมคิดว่าผมจะลองเอามาขายดูอันนี้คือ Prototype Product แรกครับลูกเต๋าบล็อกกิรติแล้วมันต่างจากลูกเต๋าปกติยังไงมันต่างตรงที่มันมีโลโก้บล็อกกิรติยังไงเล่าผมก็นั่งคิดว่าเทคโนโลยี MSLA เนี่ยมันมีอะไรที่มันแตกต่างไปจากเทคโนโลยีการพิมพ์ FDM ที่ผมรู้จักผมคิดว่าการผลิตแบบเนี้ย FDM ก็ทำไม่ได้เนียนขนาดนี้ส่วนการฉีดพลาสติกก็ฉีดทรงนี้ไม่ได้เพราะว่าฉีดพลาสติกมันต้องไหลไปตามรันเนอร์อารมณ์เหมือนกันดั้มเคยต่อกันดั้มปะ
มันจะเป็นแบบอยู่ในโครงใช่ปะแล้วก็ตัดออกจากโครงเหล่านั้นนะไอโครงที่เราเห็นในกันดั้มอะโครงเหล่านั้นจริงๆมันเป็นเหมือนถนนน่ะที่เอาไว้ให้เครื่องฉีดพลาสติกจำนวนมากแล้ววิ่งไปตามเส้นรันเนอร์พวกนี้แล้วก็วิ่งไปสู่พาร์ทที่เราอยากจะได้แต่ชิ้นเนี้ยมันใช้เทคโนโลยีนั้นทำไม่ได้ฉีดพลาสติกกวงทำไม่ได้ผมก็เลยคิดว่าโปรดักต์เนี้ยเป็นโปรดักต์ที่คู่ควรแก่การใช้เครื่องนี้สร้างขึ้นมาอันนี้เป็น Bugatti Dice 6นะครับอันเนี้ยมันดูไม่น่าสนใจเท่าไหร่เพราะว่าคนดูไม่ออกว่ามันกลวงต้องมาดูใกล้ๆถึงจะเห็นเวอร์ชันต่อไปที่ทำมาก็เลยเป็นเรซินใสครับคราวนี้ก็จะมองง่ายขึ้นละว่าข้างในเนี่ยมันกลวงและในวันเดียวกันผมก็คิดเอาเองว่าถ้าผมทำให้ตัวเปลือกมันหนาๆกว่านี้เนี่ยมันจะเป็นลูกเต๋าที่น่าโยนมากขึ้นหรือเปล่าภายในวันเดียวกันผมก็สามารถพิมพ์ขึ้นมาใหม่ได้เลยทำให้มันเป็นลูกเต๋าที่มีน้ำหนักมากขึ้นก็เลยสามารถที่จะโชว์ได้ว่าภายใน2วันเนี่ยผมสามารถทำไปแล้ว3 iteration เร็วมากทุกอย่างที่ผมปริ้นมาเนี่ยผมไม่ได้ปริ้นมาไว้เก็บเองครับแต่ว่าผมปริ้นมาเพื่อแจกทุกคนเลยครับอย่างแรกเลยก็คือพระเอกของเราเรือในขวดนะครับไม่ได้มีแค่เรือในขวดนะที่ผมปริ้นแล้วก็แจกทุกคนนะครับแต่ยังเป็นฐานไม้ที่ช่างวอสทำเองนะฮะแล้วก็ที่วางขวดพลาสติกอันนี้ก็ปริ้นเองเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ใช้เครื่องเก่าพิมพ์นะชิ้นต่อไปฮะเบนชี่นะครับ10 ลำไปเลยและลูกเต๋าอันนี้ผมก็แจกนะครับ Precision Resin นะครับลูกเต๋าของผมแล้วก็ลูกเต๋าใสนะฮะบูรอนคิวอันนี้แจกเหมือนกันครับอันนี้เอาไปด้วยนะครับสุดท้ายครับเคส Raspberry Pi 4ใครที่อยากได้โมเดลชิ้นไหนนะครับกติกาง่ายๆเลยครับไปคอมเมนต์ไว้เลยว่าคุณน่ะอยากได้ชิ้นไหนเพราะอะไรและคอมเมนต์ไหนนะครับที่ได้หัวใจนะครับคุณมีสิทธิ์ที่จะเอาคอมเมนต์คุณเนี่ยไปแสดงที่งานIntermo 2024 นะครับบูธของ Septilian เองครับเข้าไปที่บูธนะครับแล้วก็โชว์ให้เห็นเลยว่าผมกดหัวใจให้คอมเมนต์คุณใครที่ไปถึงก่อนนะครับคุณมีสิทธิ์ได้เลือกก่อนเลยว่าคุณอยากได้ชิ้นไหนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับสุดท้ายนะครับขอจบไปด้วยความรู้สึกที่ผมมีต่อเครื่อง Form 4 แล้วกันผมรู้สึกว่าเครื่องนี้เนี่ยมันเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ตอนนี้ธุรกิจของคุณมีการผลิตสินค้าอะไรสักอย่างที่ต้องการความเร็วและความแม่นยำถ้าเกิดสิ่งเหล่านี้คุณฟังแล้วรู้สึกว่ามันตรงกับธุรกิจของคุณนะครับผมว่าForm 4 Form Wash Form เคียวทั้งหมดเนี่ยผมว่าเหมาะกับคุณก็จบเลยนะครับกับคลิปที่ผมมาพิมพ์เรือในขวดให้ทุกคนได้ดูนะครับแล้วไปเลยครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ขอบคุณที่กดแชร์ Like Subscribe นะครับไปพิมพ์3มิติที่ไหนก็ได้ที่คุณอยากพิมพ์นะครับขอปิดคลิปนี้ไว้ด้วย insert สวยๆของงานเรซินทั้งหมดที่ผมพิมพ์แล้วกันนะครับแล้วเจอกัน